ตายครับ ไปเลย เด็กมันหมาดิ แล้วให้กูได้เปล่า ฮะ ไอ้ไทยแลนด์กูเอานะ โอ้ยถ่ายอยู่ข้างหลังหมดแล้วหนูมันเป็นยังไงนะเมื่อกี้ เจนออกตัวทันไหมครับเนี่ย ผมออกตัวแล้วครับบอกกิน2 ข้างแล้ว แต่ว่าเด็กประมาทหน่อยขอโทษทีนะครับ เด็กมันประมาทตอนนี้ก็จังหวะมันเตะจริง ใช่โดนจริง จังหวะมันจะลงก้านลงเอว โดนเขาต่อยท้องก็โดนสวน อ่า แทงสวนเข้าไปอีก เอาโทษที ตู้ใหม่ครับ